ลูกคนเดียวมีแนวโน้มที่จะเอาแต่ใจひとりっ子はわがままな傾向がある。วันที่หิมะตกมีแนวโน้มว่าการจราจรจะติดขัด雪の日は道路が混雑する傾向がある。การที่ลูกค้าเพิ่มขึ้นเป็นแนวโน้มที่ดีお客さんが増えたのはいい傾向だ。เขามีแนวโน้มที่จะเข้าประชุมสาย彼は会議に遅刻する傾向がある。ช่วยยกตัวอย่างประโยคที่ใช้คำว่าแนวโน้มให้หน่อย傾向を使った例文を教えてください。